ยินดีต้อนรับสู่สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมจุดเด่นของเราคือการปฏิบัติจริงห้องเรียนของเราคือโลกกว้างน้องๆจะได้ฝึกทักษะการลงพื้นที่เก็บตัวอย่างน้ำตรวจวัดมลพิษทางอากาศและเสียงเรียนรู้วิธีการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างถูกวิธีไม่ใช่แค่เก็บตัวอย่างแต่เราวิเคราะห์ลึกถึงระดับข้อมูลด้วยเทคโนโลยี GIS หรือระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์เพื่อทำแผนที่และวางแผนจัดการทรัพยากรได้อย่างแม่นยำผสมผสานวิทยาศาสตร์เข้ากับเทคโนโลยีเพื่อผลลัพธ์ที่ยั่งยืนบัณฑิตที่นี่คือที่ต้องการของตลาดแรงงานไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการสิ่งแวดล้อมในหน่วยงานรัฐหรือเจ้าหน้าที่ดูแลระบบมาตรฐาน ISO ในโรงงานอุตสาหกรรมมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลโลกและจัดการสิ่งแวดล้อมมืออาชีพกับที่นี่สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม